ความคิดเห็นบ้างเราคิดยังไงกับการแต่งงานครับคิดว่าเราอยากแต่งไหมส่วนตัวหนูนะคะหนูขอเป็นแบบเหมือนเป็น LGBT ได้เลยเนาะหนูมีแฟนเป็นผู้หญิงค่ะใช่ค่ะคบกันมานานแล้วเป็นผู้หญิงที่อยู่ในร่างผู้ชายหมายถึงว่ามันมีหลายแบบเนาะเป็นผู้หญิงที่เป็นเหมือนแบบเขาชอบแต่งผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนตัวหนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบไม่ได้ยึดติดกับการแต่งงานเลยเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราอยู่กับใครแล้วเราสบายใจมากกว่าค่ะไม่ได้หวังเรื่องนี้เลยสักนิดเดียวแต่ว่าเรามีความเข้าใจกับคนหลายๆแบบนะคะก็คือเรามีเพื่อนที่อายุเท่ากันเราเข้าใจว่าทำไมเขาอยากแต่งงานทำไมเขาอยากมีลูกอันนี้ฟิลนั้นเราเข้าใจค่ะแต่ฟิลตัวหนูทั้งไม่อยากแต่งงานทั้งไม่อยากมีลูกเลยใช่ค่ะไม่อยากทั้งแต่งงานแล้วก็ไม่อยากทั้งมีลูกไม่แต่งไม่ต้องให้พ่อแม่มาขอไม่ต้องมาผูกมือไม่ค่ะชอบความที่เป็นเหมือนเพื่อนประคองกันไปเรื่อยๆเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนคนสนิทเหมือนญาติพี่น้องเราอยู่ด้วยกันไปด้วยกันตลอดอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเรามางานอย่างนี้เขาก็ให้พื้นที่สเปซเราใช่ค่ะแล้วต้องหาคนที่เข้าใจเราด้วยค่ะใช่สำหรับหนูเคยมีแฟนที่เขาอยากจะแต่งงานหนูก็ไม่ไหวค่ะใช่ค่ะก็ได้ไม่นานก็ได้เลิกเพราะว่าเรารู้สึกว่าก็หย่าเหรอไม่ได้หย่าค่ะหมายถึงว่าเราคบกันแล้วเขาพูดว่าเขาอยากไปถึงจุดที่เขาแต่งงานเรารู้สึกว่าปลายทางเรามันไม่เหมือนกันใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราขอแบบแยกตรงนี้ดีกว่าจะทำด้วยเขาอยากแต่งงานมีลูกหนูไม่อยากมีทั้งแต่งงานแล้วก็มีลูกผมมีคำถามถ้าสมมติชอบผู้หญิงเนาะแล้วแบบเขาแบบจีบกันยังไงครับเขาจีบกันทางออนไลน์หรือว่าแบบอ๋อพอดีคนนี้เจอกันยังไงคนนี้เรารู้จักค่าหน้าเจอหน้าค่าตากันพอสมควรแล้วแต่ว่าเรารู้ในนามที่แบบเป็นรุ่นน้องใช่ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสไปเจอที่ตลาดนัดไปเจอที่นั่นที่นี่เจอบ่อยๆแล้วก็ได้ซื้อขายของกันค่ะแล้วก็เริ่มค่อยๆสนิทกันหนูรู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันเริ่มต้นดีอะค่ะดีกว่าไปเจอที่เที่ยวกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์แบบค้าขายมันก็จะรู้สึกว่าจะได้เจอกันแบบหลากหลายมากขึ้นไม่รู้นะสำหรับหนูกันไปเจอที่เที่ยวกลางคืนไม่ได้แปลว่าไม่เจอรักแท้แต่ว่ามันจะทุกอย่างมันจะพุ่งไปนิดนึงค่ะมันจะไม่สมูทมันจะไม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับหนูเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากเพราะว่าเราต้องการคนที่มาเข้าใจเรามากกว่ามาเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกั้นหรือกักบริเวณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนรักของบางคนมันมีข้อแม้เยอะซึ่งการแต่งงานก็เป็นข้อแม้หนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยส่วนตัวหนูไม่ค่อยชอบแล้วแบบเรารู้ได้ไงครับว่าคนนี้ชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายอะไรประมาณนั้นไม่คือเขาอยู่ในรูปผู้ชายไงคะเขาอยู่เขาแบบเรียกว่าเป็นทอมใช่เป็นทอมใช่ค่ะแต่ว่าจะมีทอมหลายแบบเนาะของหนูยังเป็นทอมสาวอยู่ใช่ค่ะทอมสาวก็คือว่าเขาไม่ได้1ไม่ได้แปลงเพศ2ก็คือแค่ตัดผมสั้นก็ยังเป็นรูปร่างมีผู้หญิงบ้างอยู่ใช่ค่ะชอบแบบนี้หนูส่วนตัวชอบแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชายจ๋าเลยก็ไม่ชอบก็ต้องอย่าเป็นเหมือนผู้ชายมากเกินไปใช่ค่ะยังอยากให้เขามีอารมณ์แบบเป็นเพื่อนสาวเราเลยว่าเราก็มีสเปคอยู่เนาะก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นค่ะอาจจะมันมีช่วงอกหักจากผู้ชายด้วยว่าแบบเราเคยคบผู้ชายด้วยก่อนหน้าคบคนนี้คบผู้ชายตลอดเหรองั้นแบบถามหน่อยได้ไหมครับว่าแบบผู้ชายกับผู้หญิงนี้ต่างกันยังไงเวลาคบความแตกต่างสำหรับหนูผู้ชายกับผู้หญิงต่างกันมากเลยเพราะผู้หญิงเขาจะรู้ว่าตอนนี้เราไม่พอใจละแต่ผู้ชายไม่รู้ทำยังไงเขาไม่รู้เราแค่เราแบบเปลี่ยนน้ำเสียงผู้หญิงที่เป็นแฟนเรารู้แล้วว่าแน่ไม่พอใจหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นผู้ชายก็นั่งเล่นเกมต่อก้มอยู่นั่นจนเราแบบต้องแบบยันลืมเท้าก็แล้วปิดประตูดังก็แล้วก็ยังนั่งเหมือนเดิมแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ชายจะหนูขออนุญาตนะคะไม่ได้เหมารวมผู้ชายนะคะเท่าที่หนูพบมาเขาจะถือตัวว่าเขาเป็นผู้ชายเขาจะอยากเป็นผู้นำของครอบครัวซึ่งเขาไม่มีความแบบเท่าเทียมความเท่าเทียมที่หนูอยากได้ทำไมแต่งงานต้องมาอยู่บ้านคุณอันนี้คือสำหรับที่หนูเจอนะก็คือคุยกันว่าแต่งงานแล้วคุณยายก็อยู่บ้านฉันนะอะไรเงี้ยก็อยากอยู่บ้านตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยส่วนตัวหนูใช่ค่ะอยากอยู่บ้านตัวเองอยากอยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างงี้อันนี้ของหนูหนูลืมพูดฟังว่าหนูอายุ28 ปีแล้ว29 ปีแล้วนะเฮ้ยอายุเท่ากันใช่ถ้าสมมติว่าเทียบกับเด็กๆอาจจะมีความคิดที่หลากหลายแต่อันนี้คือส่วนตัวหนูคือแบบนี้อาจจะเป็นอายุวัยนี้ด้วยค่ะถ้าเป็นเพื่อนหนู28 29นี่ก็คือมีลูก2แล้วอาจจะ3ก็ได้บางคนมีลูกเลยแบบม.6อย่างเงี้ยนะใช่ค่ะถ้าถามก็เรื่องความแตกต่างมันค่อนข้างเยอะค่ะผู้คบด้วยเพศเดียวกันนะที่จริงมันไม่เกี่ยวกับเพศหรอกค่ะเขาจะมีความเข้าใจแล้วก็สเปซให้เราเยอะมากถ้าเป็นคุณผู้ชายส่วนใหญ่ถ้าเจอหนูทำแบบนี้รับไม่ได้ 99% ก็คือชอบดูชอบกดไลค์แต่ถ้ามาแต่งอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้คือเบาๆอันที่แบบมาแบบจัดเต็มก็เขาก็จะห้ามอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็นแฟนหนูปัจจุบันก็จะแบบว่าเต็มที่เลยนะมีความสุขใช่ไหมช่วยยกของนั่นนี่นู่นมาส่งกลับบ้านใช่กลับบ้านเลยคือเขากลัวเราอึดอัดเขากลัวเขาไม่มีความสุขกับพื้นที่เราใช่เขาแล้วก็คบมานานแล้วค่ะบางคนจะบอกว่าเอ๊ะคนนี้คบแป๊บเดียวหรือเปล่าคบนานอะไรนี้ไม่ค่ะคนนี้คบมาประมาณ9 ปี ผู้หญิงใช่ไหม ใช่ อ๋อโอ้ ค่อนข้างเข้าใจมากแต่ว่าที่อยากรู้นะบางทีจนรู้สึกว่าแบบ อาจจะเพราะอีกอย่างข้อหนึ่งด้วยค่ะ ก็คือว่าอาจจะคุณพ่อคุณแม่แบบปลูกฝังว่าไม่อยากให้มีลูก โอ้ไม่อยากให้มีลูก ใช่ ทำไมอ่ะ ไม่ครอบครัวหนูบอกว่าถ้ามีลูกแล้วมันถูกใจ แลกพ่อแม่กันได้ไหมอ่ะ พ่อกับแม่เราบอกว่าอย่ามีลูกนะอย่ามีลูกอะไรอย่างเงี้ยอย่ามีลูกเลยถ้ามีลูกอ่ะเดี๋ยวแบบแกอาจจะกลัวหนูดูแลตัวเองไม่ได้อะค่ะแกเลยพูดตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ได้ยินคำว่าอย่ามีลูกเนี่ยตั้งแต่ประมาณม.2 อย่ามีลูกนะอย่ามีลูกนะแต่อันนั้นอาจจะเตือนไว้ตอนที่เราวัยรุ่นหรือเปล่าแต่คือหนูไม่ได้ไปสายนั้นอยู่แล้วเนาะเพราะเตือนแค่บอกว่าอย่ามีนะลูกมันภูมิใจนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นครอบครัวคนจีนนะ อ้าว บ้านหนูเป็นครอบครัวคนจีนใช่ค่ะอันนี้หนูเข้าใจหนูลืมบอกว่าหนูเรียนนิเทศ อะไรนะ หนูเรียนนิเทศ เรียนนิเทศเราจบจากไหนครับนี่ เมาบน อะไรนะ เมาบนค่ะ มอมาอุบลเนาะ ใช่ค่ะ แล้วแบบเราเคยไปกรุงเทพไหม กรุงเทพ ก็ต้องเคยแหละก็ถามได้ ใช่ค่ะ ชอบกรุงเทพไหมอ่ะ กรุงเทพเหรอก็ชอบไหมชอบไปเที่ยวค่ะ แต่ไม่ชอบอยู่ ให้อยู่อาศัยให้ทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันลำบากใช่ค่ะคนเยอะรถติดค่าใช้จ่ายสูงค่ะ อยากกินอะไรง่าย ๆ ก็ยังจ่ายเยอะของเราขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านไปกินข้าวมันไก่ได้ละแต่ถ้าเราอยากกินข้าวมันไก่ที่กรุงเทพไม่แก๊ปก็ต้องนั่งรถออกไปกิน ซึ่งค่าใช้จ่ายจาก50 บาทก็จะเป็น100 บาทค่าเดินทางอีก50รู้สึกว่าอยู่ที่อุบลดีกว่า แล้วก็อุบลเมืองมันแคบค่ะไปไหนก็เจอคนนั้นเจอคนนี้ อ๋อแต่บางคนมันอาจจะแบบเป็นข้อเสียไงแบบเขาแบบไม่อยากรู้จัก แต่ว่าเป็นคนมีความลับเยอะคนไม่อยากเจอไม่รู้ปกติหนูไม่มีอะไรค่ะเจอหนูอยู่นี่ก็แบบนี้เจอหนูในสนามวิ่งหนูก็พูดแบบนี้เจอที่ไหนก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ เคยไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ เคยไปค่ะ ไปประเทศไหนมาบ้าง ไปนิดหน่อยเนาะไปพม่าลาวแถวเนี้ยไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ไปไกลสุดก็แค่เกาหลีค่ะ ญี่ปุ่นแค่นี้ค่ะ อ๋อชอบประเทศไหนที่สุดอะที่เราไป จริงๆ ชอบความเป็นพม่านะ อ๋อเหรอทำไม ใช่ อะ ค่ะ เพราะว่ามันดิบดีค่ะ เวลาลงจากรถให้ถอดรองเท้ารู้สึกว่าทำไมฉันต้องถอดแต่ก็ถอดด้วยความที่รู้สึกว่าบ้านเขายังคือถ้าเข้าวัดให้ถอดรองเท้าเรายังรู้สึกว่าบ้านเขายังคงวัฒนธรรมเดิมๆไว้ให้เราเห็นนะคะยังไม่ได้แบบมันไม่ได้เปลี่ยนไปเหมือนเมืองไทยอะบางอย่างก็ไม่ได้ทำเชิงธุรกิจเท่าไหร่บางอย่างก็ยังเป็นเชิงวัฒนธรรมอยู่ค่ะถ้านอกนั้นเชิงธุรกิจหมดเลยพาเราไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ไม่ได้อยากซื้อแต่ถ้าเป็นพม่าไปก็คือสายบุญสายวัดสายธรรมชาติ อันนี้คือเราไปกับทัวร์หรือเปล่า ไปกันทัวร์ค่ะแต่ก็ยังเป็นสายบุญนะ แต่ถ้าเป็นบางทัวร์เนี่ยพาแต่เราไปซื้อของ ได้เดี๋ยวชอบเราไปดอกไม้ที่ร้านใช่ไหมเขาได้เปอร์เซ็นต์ไง ใช่ของเราก็เป็นอันนั้น Thank you so much Andrew and Rapid TV in the master tier. And thank you Brandon, Danielson, Christian and Scott Dinsmore in the night tier.